วันนี้เรามีน้ำแกงส้มปรุงสำเร็จนะคะเพิ่งซื้อมานะคะเป็นของโอท็อปนะคะอย่างดีก็เอามาผสมกับน้ำนะคะแล้วต้มนะคะชิมรสดูก็รสใช้ได้ค่ะแต่ว่ามันยังไม่เข้มข้นนะคะก็เลยใส่กุ้งแห้งลงไปนะคะกุ้งแห้งบางแสนใส่กุ้งแห้งลงไปนะคะแล้วเราก็มาเตรียมทำปั่นเพิ่มนะคะปั่นเครื่องเพิ่มเพราะว่าน้ำมันไม่ข้นพอค่ะหลังจากที่ใส่น้ำพริกแกงไปแล้วนะคะแล้วเราก็ปั่นเครื่องแกงเพิ่มนะคะเครื่องแกงก็จะได้อย่างนี้นะคะบดหยาบแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะเราใช้แบบที่มันสำเร็จรูปแล้วนะคะใส่ลงไปจริงๆของเขาก็เปรี้ยวแล้วแต่ออกหวานนิดนึงไม่ชอบค่ะชอบเปรี้ยวค่ะเราใส่ผักเนื้อแข็งไปก่อนนะคะใส่แครอทกับอะไรอะกระหล่ำนะคะหัวกระหล่ำไปก่อนดอกกระหล่ำแล้วเสร็จผักกาดลงไปนะคะเอาจริงๆไหมผักกาดเนี่ยหั่นในหม้อ ไม่ได้หั่นบนเขียงนะคะยืนถือมันครึ่งกำนะครึ่งต้นนะคะแล้วก็หั่นมันกับมือนี่แหละนะคะหั่นอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ตัวมันนั่นแหละเขียงนี่ก็ทำช่องสีสามมือนะคะเขาก็ไม่กินแกงส้มของเราวันนี้เสร็จแล้วค่ะแกงส้มผักรวมนะคะทำน้ำเข้มข้นค่ะกินผักเยอะๆ